คืออริยะผมถ้าคนยังไม่ใช่อริยะจะไม่มาหรอกจะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้หรอกอันนี้คือพุทธเจ้าไว้ในใจเราแล้วเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นในใจเราแล้วแต่เราคิดว่าอริยะอยู่ที่พระองค์เดียวไม่ใช่โยมเข้าใจผิดนะเพราะพุทธเจ้าท่านรับพระที่ไหนก็มีพุทธบริษัททั้งสี่ใช่ไหมแต่รวมแล้วบุคคลสองเพศเพศหญิงเพศชายบรรดกตรงนั้นยังไม่มีกระเทยยังไม่มีใช่ไหมเพศหญิงเพศชายนี่คนคนนี้แหละที่จะรู้ทำตามคำสอนของพุทธเจ้าอย่างพวกเราถ้าเรามาตั้งนี้ถ้าไม่มีสัมผัสในความสุขในจิตมันจะมาไม่ได้หรอกนะให้บริจาคเรียอะไรเท่าไหร่ไม่ให้ทักบาทหรอกไม่รู้จักคุณหรอกนะพวกนี้คือมันยังไม่เกิดขึ้นนะที่สมาบุเอสมาเรื่องว่ามันทีไหนทีไหนไม่ใช่ไหนโอ้โหแต่ก่อนตอนเราบวชใหม่ๆนะคนนั่งภาวนาสักคนยังไม่มีเลยนะตอนเราบวชมา10 ปีก็บวชแล้วปัจจุบันโอ้โหไม่ว่าตรงนี้ก็ใช่ตรงไหนก็ใช่ตรงไหนก็ใช่ทุกจังหวัดเลยนะและทุกชุมชนเลยนะตอนมนต์ภาวนาผู้หญิงเนี่ยโอ้โหไปแรงมากผู้หญิงเนี่ยพูดตรงๆนะเนี่ยเขาจะบวชพระท่านก็จะบวชแต่มาบอกไม่ต้องบวชถ้าผู้หญิงมีสมาธิคือเป็นพระเองนะมีคำหนึ่งนะคำนี้แรงนะคำแรงเอาด้วยเหรอมันจะได้เข้าไปเป็นข้างในคำนี้แรงฮะเพราะอะไรหลวงพ่อจันแรงท่านบอกบางคนเห็นพระปลอมเป็นพระจริงหลวงพ่อจันแรงนะนั่งคุยกับหลายองค์หลวงพ่อจันแรงบอกบางคนเห็นพระปลอมเป็นพระจริงเห็นพระจริงเป็นพระปลอมอาตมาก็เลยถามหลวงพ่อพระจริงมันแบบไหนพระจริงต้องมีสมาธิพระปลอมมันไม่มีสมาธิโอ้แรงเลยแล้วไม่นำซ้ำชี้ไปด้วยนะองค์นี้ไม่มีสมาธิพระปลอมองค์นู้นไม่มีสมาธิพระปลอมแล้วสุดท้ายมาเคียงหน้าอาตมาบอกอาจารย์เยอะมีสมาธิเป็นพระจริงโอ้โหลายเรียบร้อยหลวงพ่อจะพูดอย่างนี้ผมจะเข้าวัดเขาไม่ได้นะมันจริงเลยครับทางนั้นที่อาตมาบอกพระเองต้องมีสมาธิจะให้โยมมีสมาธิหมดตัวเองไม่มีสมาธิน่ะมันก็คือไม่ใช่พระโยมนะเข้าใจไหมแล้วพอเราเนี่ยถึงเรามีโอกาสแต่เราไม่มีการฝึกในพระเจ้าฝึกนะใช่ไหมเราไม่จะสวดมนต์แต่การฝึกให้ถึงพระเจ้าที่รู้น่ะไม่ฝึกกันนี่ก็เลยรู้ว่าจะเรียนพูดคำนี้แรงครับเลยต้องบอกว่าอาตมาก็ถามว่าหลวงพ่อถ้าเกิดโยมมีสมาธิจริงไหมถ้าโยมสมาธิก็เป็นพระจริงไหมถ้าโยมมีสมาธิก็เป็นพระจริงเหมือนกันเลยเอาแล้วจะเกิดโยมไม่มีสมาธิเป็นไงก็ปลอมต้องปลอมดังนั้นตรงนี้มันอันนี้ผู้ใหญ่พูดนะผู้ใหญ่พูดนี่ก็สำคัญมากนะยังชี้ก็น่าคิดเหมือนกันโยมนะดังนั้นญาติโยมเนี่ยส่วนมากพวกโยมจะน้อยใจตัวเองว่าไม่มีวาสนาบวชใช่ไหมแล้วตอนเสียบวชมีสมาธิที่ไหนไอ้จริงๆนี่พวกนี้บวชจะไม่เลยดังนั้นสมาธิมันต้องถ้าพระบวชแล้วต้องมีสมาธินี่คุณบางมีสมาธิตอนมาเลิกบวชตอนไม่บวชมันจะมีสมาธิใช่ไหมถ้าเรามีสมาธินั่นเองดังนั้นสมาธิเนี่ยบุคคลถึงพระพุทธเจ้าที่พระเจ้ารับเรามาในพวกเรานี่แหละเพราะเราอยู่ในดินแดนที่คำว่าศรีวิไลคือมันกึ่งกลางพุทธศาสนากึ่งกลางพุทธศาสนาเลยพร้อมที่จะไปเลยไม่ต้องกลับนะไม่ต้องกลับที่สมาสอนไม่ให้กลับนะถ้าโยมไหนเชื่อตามสมาก็อาจจะไม่ต้องกลับจะเชื่อนะแต่ถ้าไม่เชื่อก็กลับไปก่อนแล้วกันก็เหมือนธรรมะนะนักครูบาอาจารย์บอกว่าให้เดินตามรอยโคเนาะรอยโคน่ะรอยวัวก็เดินคดเคี้ยวแต่ว่าพอดีอาตมาเป็นพระเซอร์เนาะอาตมาก็จะเลือกไปเห็นวัวนู่นแล้วแต่อาตมาเห็นวัวแล้วอาตมาต้องเดินตามรอยมันไหมไม่ต้องใช่ไหมพอเห็นวัวแล้วเนี่ยอันนั้นก็เดินเขาจะไม่เห็นวัวก็ไปเดินตามรอยวัวอาตมาก็เลือกเห็นเลยไม่เดินเลยไม่ต้องเพราะอาตมารู้ว่าวัวสีอะไรนี่มันเป็นลักษณะนี้
ดังนั้นอย่างหลักธรรมของอาตมาที่อาตมาไม่กระจายขยายเหตุผลไปเพราะอะไรเพราะอาตมาเปรียบเหมือนธรรมะอาตมาเนี่ยเหมือนก็ให้นับใบไม้ใช่ไหมนับใบไม้กิ่งก้านสาขาทั้งหมดอาตมาไม่นับอาตมาตัดต้นทิ้งเลยอาตมาก็ไม่จำเป็นต้องนับใช่ไหมตัดแล้วต้องนับไหมไม่ต้องนับสบายเหมือนหลอดไฟที่สีเขียวสีเหลืองสีแดงทั้งหมดใช่ไหมอาตมารู้ว่ามันจากไหนคันเอาดึงลมพักเลยเรียบร้อยเพราะเรารู้ว่าคันเอามันอยู่ตรงไหนที่อาตมาสอนเนี่ยเมื่อกี้สอนไปหาคันเอานะไปหาคันเอามันจะได้ดับหมดนะมันจะได้ตัดหมดเลยนะถ้าอยู่ตรงนั้นหมดเองในตัวเลยนะไม่ต้องไปไล่ล่าอะไรสังขารอะไรเหนื่อยถ้าคนมีสติปัญญาพอเขาไปไล่สมาปัญญาน้อยสติน้อยปัญญาน้อยเอาแค่นี้ก่อนใช่ไหมแล้วสมาธิผู้หญิงมีไหมมีไหมเพราะสมาธิเป็นตัวเดียวความสงบตัวเดียวผู้รู้ตัวเดียวไม่มีผู้รู้ผู้หญิงผู้รู้ผู้ชายผู้รู้พระไม่มีไม่มีเนี่ยเราเลยบอกให้เข้าใจโฆษกต้องพูดบ่อยๆนะต้องเพิ่มพูนอย่างอื่นคำว่าอริยบุคคลนะที่แท้ตัวเองเป็นยังไม่รู้ตัวเองเลยถ้าเรามาไม่พูดอันนี้จะไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลยว่าตัวเองวิ่งไปหาไปทั่วเลยฮะไม่ต้องหาอะไรอยู่ที่นี่เลยอยู่ที่ใจเราอยู่แล้วหมดอยู่ที่ใจถ้าเราเจอใจตัวเดียวจบแล้วไม่มีปัญหาทั้งนั้นเองแค่นี้พอแล้วนั่นคือยิ้มยังก็มี